ผมรู้สึกว่าเราโชคดีเด็กทุกคนที่เราเลือกมาอยู่ๆก็เล่นได้อันนี้งงจริงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก่อนเวิร์กช็อปก็จะมีการรีทูว่าเรื่องราวใน EP 1 ถึง EP 8 เนี่ยจะเป็นยังไงเจอใครบ้างความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องเนี่ยเป็นยังไงแต่ละตัวละครเนี่ยค่ะมันก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ความคิดของเบลเนี่ยมันเป็นยังไงความสัมพันธ์เกี่ยวกับทุกๆตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไงในบทบางบทที่มันยากมากๆในระดับที่นักแสดงผมว่าผมเล่นไม่ได้บทนั้นเนี่ยผมต้องใช้เวลากับมันมากเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเด็กของเราเรื่องการแสดงก็ไม่น้อยหน้าใครไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าใช่พอเราไปเวิร์กช็อปจริงๆก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราเห็นคาแรคเตอร์ของตัวละครชัดขึ้นเพราะเรามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับครูเชลค่ะคนชาบอกมือการที่แคร์ทำแบบนี้ทำไมเขาถึงต้องเป็นคนอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เล่นแค่บอดี้มันเล่นที่ลมหายใจและติ๊กกิ้งของตัวละครว่ามันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ตอนนี้ตอนที่เรากำลังสเปซทางตัวเองแล้วเราไม่อยากมีการดิสคัสกับคุณครูกับพี่เต๋อกับพี่ใหม่ค่อนข้างเยอะค่ะว่าเขาแบบอยากเป็นที่ยอมรับนะเหมือนจริงๆแล้วตอนอยู่ในคุกเขาก็อยากมีเพื่อนพี่เดียวที่จะมายุ่งกับของฉันเบลคือเปลี่ยนหมาบ้าเป็นหมาปักค่ะอยู่ด้วยกันครับก็เลยแบบมีความคุ้นเคยชินกันมากขึ้นเวลาเข้าซีนอะไรแบบนี้เริ่มไม่ค่อยเก่งกันแล้วเริ่มแบบเป็นไปตามธรรมชาติก็คือหนูยังไม่ทันได้เต็มตัวถึงประมาณ2 อาทิตย์เวิร์กช็อปแค่7 ครั้งค่ะแล้วก็ได้ไปถ่ายซีรีส์เลยค่ะแบบคือตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากว่าแบบเราจะทำได้ไหมหนูก็แบบว่ากลัวมากว่าหนูจะทำได้ดีหรือเปล่าแล้วก็ตอนที่เวิร์กช็อปก็คือเวิร์กช็อปกับครูเชลพี่ๆนักแสดงหลายคนเลยค่ะแล้วก็ได้เจอพี่ใหม่ครั้งแรกตอนนั้นก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็พี่ใหม่คอยแบบแนะนำอะไรให้แบบเยอะมากจนแบบว่าพอถ่ายซีรีส์จนถึง EP สุดท้ายอะค่ะก็คือหนูพัฒนาไปเรื่อยแต่ละตอนก็คือมันจะแบบว่าไม่ได้คงที่ค่ะแต่ว่ามันจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะกระเกดกระจกแม่จ๋านี่จ้ะกระจกจ้ะแม่นี่จ้ะอุ้ยสวยยังที่สุดจ้ะกับคำว่าเธอดูไม่เหมือนคนที่จะอยู่ที่นี่เลยก็คือเปิดประตูห้องให้เข้ามาเปิดประตูห้องแล้วเห็นเขาแบบสภาพแบบเยินอะแล้วเป็นห้องไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนฉันทำอะไรไม่ถูกสู้ค่ะสู้นะสู้ได้สบายพี่ว่าตอนนี้เราตบดิตบเลยเสียงหยุดลงเห็นขาใครคนเดินมาเดินเข้ามาเบลพูดว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องให้เธอช่วยมันก้าวขึ้นตอนแรกหนูแบบคิดว่ามันจะหน่อมแนมไปเลย ช่วงแรกก็จะต้องปูพื้นฐานนักแสดงใหม่ก็จะมีแองจี้อาต้า2 สาวแล้วก็เจ้าซันต้ากับปาเบลที่จะต้องมาปูพื้นฐานเรียน acting กันสักเล็กน้อยให้พอเข้าใจว่าเครื่องมือตัวเองเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะไปเป็นตัวละครถ้าเจ้าแป้งจีกับเมเบิลอันนี้เขาพอมีพื้นฐานอะไรมาบ้างแล้วก็จะต้องสคิปช่วงแรกไปก็ไปเข้าสู่เรื่องการทำความเข้าใจบทการเข้าใจตัวละครได้เลยวันแรกๆอาจจะดูยังไม่ค่อยกล้าเปิดตัวเองเท่าไหร่เราเพิ่งรู้จักกันวันแรกๆด้วยแต่พอเหมือนเมเบิลเขาเจอแล้วว่าเขาสบายใจแล้วเขาเปิดตัวเองออกมาได้แล้วทั้งเมเบิลและแป้งจีจริงๆ2 คนเซนซิทีฟมากแล้วก็ลุยสู้ตายมากให้ทำอะไรไม่มีคำถามว่าทำดีไหมไม่กล้าทำไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับ2 คนนี้เลยโดยเฉพาะเมเบิลคือลุยมากๆแล้วก็ซัพพอร์ตเมเบิลให้พลังงานการซัพพอร์ต
เป็นพี่ใหญ่ในการซัพพอร์ตเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนให้ลุยไปกับโปรเจกต์นี้ไปได้ด้วยกันใจเขาแพชชั่นของเมเบิลใหญ่มากคำว่าเซนซิทีฟในที่นี้หมายความว่าเขาอ่อนไหวทางด้านความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อมีอะไรก็ตามเข้ามากระทบเขาคำพูดเรื่องราวเสียงเขาจะลงไปรู้สึกไปกับมันได้อย่างไวด้วยความเซนซิทีฟของแป้งจีพอต้องมาเล่นเป็นตัวละครเบลบางครั้งเขาต้องฮึบเขาจะอ่อนไหวไปกับทุกๆอย่างไม่ได้มีบางช่วงแรกๆที่แป้งจีร้องไห้เยอะไปนะครูว่าเบลจุดนี้เขาอาจจะยังไม่ร้องไห้เขาเข้มแข็งอยู่นะหรือบางระดับตัวละครมันควรจะอ่อนไหวแต่ตัวแป้งจีเองก็รู้สึกว่าฮึบขึ้นมามากกว่าตัวละครมันเลยต้องมาหาระดับสิ่งนี้กันนิดนึงเหมือนกันทุกคนตั้งใจมากกลัวทำไม่ได้กลัวทำผิดและบางครั้งก็เลยไม่มั่นใจก็ต้องมาขยำก้อนนี้ว่าเฮ้ยเราจะมีเอ็กซ์ไซส์ไหนหรือมีอะไรที่ทำให้เขาระเบิดออกมาเลยก็เลยเข้มข้นกับเจ้าแองจี้เยอะมากๆมีช่วงหนึ่งที่จับเอาทั้งเมเบิลแป้งจีแองจี้มารวมกันหมดแล้วมาช่วยกันว่าเฮ้ยมาเรามาช่วยน้องกันไปด้วยกันดีกว่าว่าหาวิธีที่ทำไงให้น้องลุยแล้วก็สบายไปกับเราได้พอน้องเจอแล้วปุ๊บโอ้โหระเบิดเลยวันที่เวิร์กช็อปรวมตัวละครเราต้องเป็นแก๊งที่มาทำร้าย2คนนี้เด็ดขาดมากร้ายกาจมากยิ่งวันที่มาเจอพี่นุ่นศิลพันธ์อีกคนนึงเราเจอแก๊งเนี่ยดาวเดือนโอ้โหทุกคนเลยบอกเจ้านี่ตัวแสบเหมือนกันเนี่ยแค่ต้องรอเวลาให้มั่นใจนิดนึงทุกคนอะเด็กทุกคนแบบบ้านนี้ทำไมบ้านดีมากชอบมากปีแรกอะไรที่เป็นห่วงพอมาเจอหน้าเซตจริงคือแบบน้องเอาอยู่หมดเลยก็คือตอนเวิร์กช็อปเราก็เป็นเหมือนแบบเราจะเอาเหมือนเป็นแค่ซ้อมเต้นเราจะเห็นชัดเจนมากว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกเจ้าแป้งจีจะมีความแบบเกรงพี่เบิ้ลมากเพราะว่าทำไงดีไม่รู้ทำไงดีแบบแต่แล้วมันรู้สึกเกรงไปหมดเลยก็ตัวเบิ้ลเองแล้วก็ตัวเราที่เป็นโคเนเตอร์ก็ต้องช่วยกันแบบแป้งจีแบบโอเคแป้งจีใจเย็นเดี๋ยวมันมีเทคนิคช่วยอย่างนี้แกไม่ต้องรู้สึกว่าแบบแกทำแล้วมันจะไม่สวยเดี๋ยวเราช่วยกันมันมีเทคนิคแค่แบบแค่เอียงคอช่วยหรือแค่แบบอะไรเงี้ยให้แบบเคิร์ฟไลน์ S ไลน์มันชัดขึ้นทุกอย่างมันจะออกมาดีเองหรือว่าจับแบบไหนจับละมุนไงทุกอย่างมันจะดีเองแล้วน้องก็เหมือนค่อยๆละลายความเกรงค่อยๆซึมซับสิ่งนั้นเข้าไปทุกคนมีของแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องนี้ทุกคนได้ตั้งใจกับมันมากแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมากครับตื่นเต้นมากตอนที่พี่เขาเรียกมาคุยว่าเดี๋ยวค่ายเรากำลังจะมีโปรเจกต์นะแบบให้ลองแคสดูแล้วก็ได้ลองแคสกับหลายๆคู่ที่จะมาเล่นแคร์กับเบลอย่างเงี้ยค่ะแคสกับคู่ด้วยก็คือคู่ที่จะมาเล่นเหมือนเคมีก็ต้องเข้ากับเราแล้วเหมือนแบบว่ามี energy ที่แบบสามารถดูแลคนข้างๆเราได้ใช่ตื่นเต้นมากแล้วก็กดดันมากๆเลยค่ะในการแคสรอบสุดท้ายคือกดดันสุดๆถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราสามารถตุ๊บได้ตลอดเราก็เลยจะต้องเหมือนกับว่าเตรียมตัวให้เราพร้อมตลอดเวลาแล้วก็ทำเวลาแคสก็ต้องทำใจให้สบายแต่ว่าความกดดันมันเยอะมากแล้วเราก็อยากได้ใช่ไหมคะบทเนี่ยแต่ก็ผ่านมาได้ดีค่ะก็ยังได้รับบทแคลร์อยู่ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ทุกๆคนมากค่ะที่ให้โอกาสหนูได้รับบทแคลร์ค่ะแอบเสียน้ำตาด้วยจะบอกความเข้าฉากของเบลคือสำหรับหนูมันคือการที่ต้องเป็นเบลที่ไม่ใช่แป้งอันนี้ยากอยู่ค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นท่าเดินอะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูจะแบบติดความเป็นตัวเองอยู่บ้างแต่ถ้าถ่ายกว้างดูออกเลยเตรียมเลือกก่อนส่วนดราม่าก็ถือว่าต้องเตรียมตัวนิดนึงค่ะถึงหนูจะในเรื่องจะร้องไห้บ่อยแต่ว่าแต่ละการร้องไห้มันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็มีสาเหตุที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกครั้งมันก็เหมือนเป็นการชาเลนจ์ตัวเองลุ้นกับตัวเองตลอดว่าแบบฉันจะทำได้ไหมนะสงสารมากเลยคือสภาพดิมองจริงบางทีมันก็กังวลนะคะว่าแบบฉันจะร้องออกไหมนะมันจะมาไหมนะแล้วถ้ามันไม่มาจะทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เต็มที่กับมันแล้วก็สุดท้ายก็คิดว่าทำได้อย่างเต็มที่ค่ะพี่ขออยู่นิ่งๆบอกให้อยู่นิ่งๆพี่ขอหนูจะอยู่ยังไงพ่อหนูป่วยไม่ได้พี่ขอการบ้านจากพี่เต๋อก็แบบเป็นฟิลแบบว่าให้ไปดูว่าตัวละครจริงๆของพอร์ตเป็นยังไงบางซีนที่แบบเขาจะเน้นๆนะครับก็จะมีเวิร์กช็อปนอกรอบอีกรอบก่อนที่จะไปถ่ายจริงครับแล้วก็เป็นซีนดราม่าอะไรเนี่ยเพื่อให้แบบมันแสดงถึงตามที่แบบ
มันควรจะเป็นไปอะไรแบบนี้ครับ เฮ้ยไม่จริงนะครับมาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงนะครับไม่จริงนะครับช่วงแรกๆที่แบบเริ่มถ่ายเลยคือมันเป็นฟีลแบบว่าสารภาพเริ่มมีความตื่นก่อนมากเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้แบบถ่ายอะไรแบบนี้มานานแล้วก็แบบเหมือนคนเยอะด้วยแล้วก็เราก็ต้องโฟกัสในบทของเราด้วยมันทำให้เราแบบมีความโลกนิดนึงว่าเฮ้ยบางทีก็หลุดคาแรคเตอร์ทำให้แบบไม่ได้เป็นตามที่แบบมันควรจะเป็นแบบพอสควรจะเป็นหลังจากนั้นคิวต่อไปให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบเดิมอีกครับแล้วตอนที่ร้องไห้คือคิดอะไรอยู่บ้างคิดว่าก่อนหน้านี้ตัวละครเจออะไรมาแล้วอะไรที่ทริกเกอร์ทำให้เขาร้องไห้ก็คือเหมือนแบบเขาผ่านอะไรมาจากนั้นอะไรทำให้กระตุ้นเราทำให้เราร้องไห้เรากลัวอะไรหรือเปล่าอะไรเหมือนตอนเรียนตอนอะไรเงี้ยค่ะเคยลองพอเราใช้ไปบ่อยๆค่ะมันหายเหมือนเราไม่มีพื้นฐานการแสดงที่ดีนะตอนนั้นมันเหมือนพอใช้บ่อยๆมันหายความรู้สึกมันหายแต่พอมาเรียนการแสดงแล้วพี่ๆแล้วก็คุณครูเชลพี่เต๋อพี่ใหม่แนะนำว่ามันจะคิดเป็นแบบนี้นะแล้วมันทำให้กระตุ้นว่าสิ่งที่ทำให้เราร้องไห้อะตัวละครที่ทำให้ตัวละครร้องไห้อะมันเกิดเพราะเหตุผลนี้ตัวละครกลัวแบบนี้หรือเปล่าในซีรีส์แคร์เบลจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกของเมเบิลแต่เป็นเรื่องราวที่แคร์ผ่านมาอันนี้คือโน้ตค่ะสำหรับซีนวันนี้ว่าแบบว่าต้องพูดไดอะล็อกอะไรบ้างแล้วแบบเบื้องหลังซีนก่อนหน้าอะไรคืออะไรบ้างฉันได้มีเธอตรงนี้ You're my starlight shine bright แม้ในคืนที่ไม่มีดาวเปลี่ยนโลกนี้ที่ดูเหมือนมันช่างว่างเปล่าให้ฉันเห็นว่ารักเป็นอย่างไร My starlight You're my life แค่เธอกอดฉันไว้ที่ตอนนั้นหรอก็เศร้านะเพราะเหมือนแบบเราก็เต็มที่ใช่แต่ว่าแบบมันหนูรู้สึกเหมือนแบบตอนนั้นหนูเต็มที่มากๆแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเราทำเต็มที่แล้วถ้าแบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ไงถึงแบบมันก็รู้สึกเสียดายแต่มันก็ไม่ได้เสียใจแบบหมายถึงมันเสียดายที่แบบเราแบบมาขนาดนี้แล้วเราไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายมันถ้ามันไม่ได้ไปจริงๆตอนนั้นนะคะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เสียใจหนูแค่รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่หรือว่ามันอาจจะมีอย่างอื่นรอเราอยู่อะไรอย่างนี้ใช่แต่ก็แค่แบบถ้ามันไม่ได้มีจริงๆหนูก็คงเสียดายเพราะหนูรู้สึกว่าหนูก็ไฟมากๆในการที่จะได้บทเบลนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่เบิ้ลเอาห่วงอะไรอย่างเงี้ยในค่ายก็แบบเหมือนเขาจะเปิดแคสอีกรอบหนูก็แบบตอนแรกหนูก็ไม่เอาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เล่นแล้วอ่ะหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนแบบแป้งสู้อีกครั้งพี่เบิ้ลก็แป้งสู้สิอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่อยากเล่นกับแป้งเอาห่วงก็แบบเอาเลยแป้งอะไรเงี้ยสุดท้ายหนูก็แบบเตรียมตัวไปแล้วก็หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่รู้ว่าแบบหนูจะได้เล่นไหมแต่ว่าหนูขอไปทำเต็มที่ในวันแคสวันนั้นเพื่อที่จะสุดท้ายมันจะเป็นไงหนูจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังแล้วพอได้มาถ่ายทำจริงๆอะความรู้สึกที่แบบเราเหนื่อยมาก่อนหน้านี้มันหายไปปะหรือมันพุชเราหลังจากที่แบบเราได้รับบทแคสแล้วจริงๆพุชยิ่งพุชเลยค่ะเพราะแบบพอยิ่งลีดทูยิ่งแบบเวิร์กช็อปไปแบบวิเคราะห์บทกับครูกับพี่ๆเงี้ยหนูยิ่งแบบชอบแล้วหนูก็อยากทำมันให้ได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบทำกันบ้านค่อนข้างหนักแบบเขียนกราฟความรู้สึกของตัวละครทั้งหมด8 EP เลยว่าแบบเข้าซีนนี้แค่รู้สึกอะไรวัตถุประสงค์ที่เข้าไปความต้องการของตัวละครนะซีนนี้คืออะไรเขามีอารมณ์ประมาณไหนทำอะไรทำให้เขาเกิดอารมณ์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นว่าทุกคนตั้งใจทำงานมากๆอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบหนูอยากทำให้มันดีมากๆเลยค่ะแบบหนูจะตั้งใจสุดความสามารถนะตอนนั้นที่หนูทำได้แล้วก็แบบพยายามมีสมาธิให้ได้มากที่สุดไม่ว่าตรงนี้มืดมนเท่าไรก็เหมือนยังมีดวงดาว